รือเนี่ยน้ำเข้ามาจะเลี้ยงปลาได้แล้วอะดูดิเอกสารก็เปียกหมดแล้วอะ ฝนตกหนักกับเธอจะถึงที่ทำงานแล้วก็แห้งเองล่ะอย่าซีเรียสเลย เรื่องบางเรื่องก็ต้องซีเรียสป่ะนี่รถนะไม่ใช่เรือดูดิขอบยางมันเสื่อมหมดแล้วอะขึ้นลายมีกลิ่นเหม็นอับอีกอะ ยางขอบกระจกสิจะเปลี่ยนใหม่ก็แพงไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากเปลี่ยนนะเธอทุกวันนี้ก็หมุนเงินแทบทุกทางแล้วอ่ะค่าน้ำมันก็ปาไปเกินพันแล้วขออีกเดือนหนึ่งแล้วกันยางขอบกระจกมีแบบไหนบ้างวะของแท้ของเทียบมือสองเปลี่ยนเองได้ไหมอ่ะหรือจะให้ร้านเปลี่ยนดีวะแล้วถ้ามันไม่ตรงรุ่นล่ะเฮ้ยยางรีดน้ำขอบกระจกรถยนต์เปลี่ยนเธอก่อนรถคุณจะกลายเป็นตู้ป่าส่งไวติดตั้งง่ายแห้งจริงโทรเลย มันก็ตรงไปฮัลโหลครับใช่ร้านขายอะไหล่รถยนต์ไหมครับพอดีว่ารถผมฝนมันตกแล้วน้ำมันซึมเข้าทางกระจกรถอะครับผมต้องใช้ยางรุ่นอะไรดีครับครับงั้นผมเอาแบบนี้1ชุดครับผมส่งให้ผมไวๆเลยนะครับครับขอบคุณครับของมาแล้วครับพี่ เปลี่ยนปุ๊บแห้งเลยไม่ต้องง้อใคร จัดไปพี่แชร์นายเจล จัดไปพี่แชร์นายเจล ครับ ขอบคุณครับ แค่ยางรีดน้ำก็ไม่ได้แพงอะไรนี่หว่าติดก็ง่ายกว่าทำกับข้าวอยู่ ทำไมไม่เปลี่ยนตั้งนานแล้ววันเนี้ยวันนี้ไม่เปียกแล้วแฮะรถก็ดีคนก็ใช่ ไม่รู้ว่าฝนตกที่บ้านใครแต่หัวใจเราตกอยู่ที่บ้านเธอไม่รู้ว่าฝนตกที่บ้านใครแต่หัวใจเราตกอยู่ที่บ้านเธอ ก้าวแรกไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอก้าวมาในใจไม่ให้ออกแล้วนะก้าวแรกไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอก้าวมาในใจไม่ให้ออกแล้วนะ ถึงไม่ใช่พระเอกหน้าตาจะไม่ละมุนแต่ใส่ใจคุณยิ่งกว่าป้าข้างบ้านแน่นอน ว้าว